3% คือตัวเลขเงินเฟ้อที่รัฐบาลไทยเฝ้าระวังแต่โลกกำลังเจอแรงกดดันมหาศาล Investing.com รายงานว่าอินเดียกำลังเผชิญวิกฤต LPG ขาดแคลนจนทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงปัญหาไม่ใช่แค่การนำเข้าแต่คือความขัดแย้งระดับโลกวิกฤตในอินเดียครั้งนี้เกิดจากอะไรสาเหตุหลักคือความขัดแย้งในตะวันออกกลางซึ่งเป็นแหล่งผลิต LPG สำคัญของโลกการหยุดชะงักของการขนส่งและความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ทำให้ราคาพลังงานโลกผันผวนหนักลองนึกภาพเมื่อซัพพลาย LPG ลดลงแต่ความต้องการยังคงสูงราคาจึงพุ่งขึ้นทันทีอินเดียที่พึ่งพาการนำเข้าอย่างมากจึงได้รับผลกระทบโดยตรงโดยเฉพาะครัวเรือนที่ใช้ก๊าซหุงต้มเทียบกับไทยเราเองก็พึ่งพาการนำเข้า LPG กว่า 50% และ 70% ของครัวเรือนใช้ก๊าซหุงต้มสถานการณ์อินเดียจึงเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนแล้วกระทบกระเป๋าเงินคุณยังไงเมื่อราคา LPG โลกแพงขึ้นรัฐบาลไทยอาจต้องตรึงราคาด้วยการอุดหนุนซึ่งหมายถึงภาระภาษีในอนาคตหรือถ้าปล่อยลอยตัวค่าก๊าซที่คุณใช้ทุกวันจะแพงขึ้นทันทีกระทบค่าอาหารค่าขนส่งและค่าของชีพทุกมิติแรงกดดันเงินเฟ้อจะสูงขึ้นเกิน 3% ที่ตั้งเป้าไว้ทำให้เงินในกระเป๋าคุณมีค่าน้อยลงผู้เชี่ยวชาญคาดว่าตราบใดที่ความขัดแย้งในตะวันออกกลางยังไม่คลี่คลายราคาพลังงานโลกจะยังคงผันผวนแล้วคุณล่ะเตรียมรับมือกับค่าครองชีพที่แพงขึ้นอย่างไร